อยู่ในช่องเชอรี่ชาแนลค่ะชาแนลวันนี้เราจะมาเล่นเกมรถไฟเหาะกันซึ่งยากมากแล้วบอกเลยเอานี้บ้างนี่เอานี้บ้างโอเคดันยากกว่าอันเนี้ยยากนะเดี๋ยวจะมีพริกแก้มทับทิมด้วยนะคะเอ้าไม่มีไม่มีนะพี่ต้องแก้ต้องกัดเฮ้ยเดี๋ยวต่อยนะพี่ต้องแก้มือสี่ใช่ไหมซินเน่บอกว่าแกล้งก็แกล้งไปเลยเดี๋ยวเราเฮ้ยเวลาพี่รู้แล้วเวลาค้างโค้งอ่ะเราต้องเอาเบาๆลงด้วยเบาลงกดเบาลงอีกแล้วก็เลี้ยวช้าๆแล้วก็เลี้ยวเห็นไหมพี่บอกแล้วมันต้องเบาลงใช่ไหมล่ะอะโตตีลังกาเลยอยากเล่นไหมพี่อยากเล่นเบาลงเบาลงแต่ไปอ้าวชนะเฉยเลยมาให้คุณทีมชาแนลเล่นมั่งมาเอาแล้วครับโอ้โหเดี๋ยวดูเทคนิคดูไม่กดละก็เหมือนจะเพิ่งตื่นเลยนะเพราะว่าวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญนะ2 คนคุณทีมชาแนลกับเชอรี่ชาแนลนะครับแล้วก็ปูนะครับตลอดไปเดี๋ยวจะมีทุกอย่างเดี๋ยวจะมีคำถาม Q&A ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามของ Q&A ด้วยครับเดี๋ยวอย่าลืมกดติดตามนะใครไม่กดติดตามเดี๋ยวจะไปกระทืบถึงบ้านเลยไม่ถึงขนาดนั้นใช่ไหมไม่ถึงพูดเล่นเฉยๆช่องแนวพี่เชอรี่นะคะก็จะเป็นบุ้งวิ้งมุ้งมิงนะคะไม่ใช่ครับเป็นแบบพี่ทุกคลิปเลยครับบอกใช่นะคะแล้วเย้เอาไว้น้องเลื่อนลงอ้าวไปหยุดอย่างเงี้ยถ้าผ่านด่านนี้ได้มันก็เร็วหยุดถ้าหยุดถึงตรงสีแดงแล้วต้องหยุดเย่ด่านต่อไปด่านที่2เลยจี้กดเลยถ้าจี้ไม่ผ่านด่านที่2เดี๋ยวเราใครรู้ด้วยนะมันน้องฝากฉันคือติดกันมากค่ะน้องสาวพี่คือน้องสาวเหรอไอ้ที่ชอบโกหกเว้ยนะอุ้ยปล่อยจีบสุดเลยเพราะว่าดาบนี้พี่ทีไม่จีบมันพูดคำหยาบแล้วหนูจะเอาไปลงขออภัยนะครับที่มีคำหยาบเยอะแยะนะครับใส่หน้าแม่เวียนหัวอยากเล่นนะอยากไปเล่นในชีวิตจริงอ่ะเหมือนเล่นจริงเลยอย่างนี้เลยเหรอเหมือนเล่นจริงนะคะมึงใกล้จะถึงแล้วนะต้องเบาเครื่องด้วยเฮ้ยจะถึงแล้วเบาโอเคอ้าวแพ้มาชนไม่ชนเหรออย่าตีแล้วครับโอ้โหอุ้ยเอาอีกจีอ้าวเชอร่าเชอรี่ไม่ต้องเรียกเชอรี่อะไรหรอกเอาหิมะตกนะวันนี้หรือฝนจริงๆที่โรงเรียนเพื่อนหนูเรียกเชอรี่อย่างมึงนี่ขอไปที่ทุกอย่างไปแล้วครับโอ้โหเฮ้ยอันนี้ไม่ต้องไปกดตัวนี้เลยว่ามันไปของมันเองเว้ยบ๊ายบายเพื่อนถ้าไปของจริงนี่ผมอ้วกแตกตั้งแต่เข้ามาเห็นก็จะอ้วกเลยโอ้โหไอ้ตรงนี้เนี่ยใส่โอ้โหมันตีลังกาเลยอ่ะมันไปแล้วเหี่ยวว่ะโอ้โหไม่อยากบอกเหมือนชีวิตจริงมากอ้วกแตกชีวิตจริงเริ่มจะเบาแล้วอะไรพี่ปวดที่แก้มมันเขียงผีถึงแล้วลดลงเลย
โอเคนะตาพี่ เดี๋ยวหนูขอดูอุ้ยด่านที่สองหนูอยากเล่น ไหนมันเป็นด่านอะไรเหรอ ภูเขา มันเป็นด่านที่4โอ้ อู้พี่ดิมเลย ขออภัยนะ ขออภัยนะ เพราะตอนนี้ เพิ่งจะกินอะไรมาโอ้โหคนกรี๊ดดังมาก สงสัยมันเป็นไอ้นี่บ้าง โอ้โหนี่คือเหมือนเราถึงขนาดโชว์แจ๊กกะแล้ให้ดูว้าว เอ้ยเวลาลงนี่เนี่ยมันก็หุ้ยดูมันลงแบบ ท้องฟ้าโอ้โหเหนือต่อไปหนูว่าน่าจะเป็นพวกสกีนะ ยกจักรแลให้ดูเฮ้ยมันถึงแล้วอ่ะ อยากเล่นจริงอ่ะ นี่มันถึงแล้วอ่ะนี่มันถึงแล้วอ่ะ เบาพี่ทิมเบาโอ้โห อุ้ยเอ้าถูเบาไม่ทัน พี่ทิม มือมันลั่น งั้นเดี๋ยวหนูจะลบเกมวาดรูปออกแล้วเอาเกมนี้แล้วกัน เพราะแม่หนิงบอกว่าถ้าจะเอาเกมอื่นก็ต้องลบเกมวาดรูปออกกดไหน ตัวนี้อบซะเลยทีไอจีเล่นได้ไหมกดตัวไหน ไอจีอย่างเงี้ย กดตัวไหน หนูเห็นมันทำอย่างเงี้ย ไปเลย นี่มีหิมะตกเปล่าเอานะหิมะ เอาทำไมวะเอาเพื่ออะไร เอามาเถอะเพราะหนูชอบหน้าหนาวแล้วมันเสียวอ้ายอย่าคิดเป็นตุ้นเลย ไม่ได้เป็นของอย่างตรงเนี้ยพี่เราทำได้ไงเนาะโอ้ฟ้าอาสดใส ฝนตกเลย ฝนตก วันนี้ต้องอากาศคลึ้มนิดนึงนะถึงแล้วเบาได้เบา แป๊บนึงดิ เบาดิ เอ้าเบาหยุดเลย เตรียมเบาไว้ให้ถึงขีดสีแดงก่อนพอถึงหยุด ปลอดภัยไร้กังวล เพื่อนเหมือนว่าเราเล่นอยู่จริงสกีด้วยแต่ที่คนตกจะเขาตายโอ้ยน่าเกลียดน่ากลัว มันคือด่านอะไรเราไปดูกันนะครั เดี๋ยว บ หนูต้องเหมาะกับหิมะเอาหิมะด้วยนะเดี๋ยวให้บท ฝนตกไม่ได้มันต้องหิมะเว้ยครับไวมากอ่ะ มีอีกอันหนึ่งเดี๋ยวเราขอเล่นแบบกันบ้างดิโค้งไม่เป็นไรเนาะลังการอดไปตรงนี้อ้าว นี่คือพวกเราเล่นอยู่นะถึงแล้วเหรอเบาตายี่เว้ย เดี๋ยวอันไหน เอานี่ ก็ต้องออกแล้วก็ต้องไปเล่นอันใหม่ อันนี้ เฮ้ยหูมีหลายด้านเมื่อกี้เนี่ยมิกกี้นะ เอาแบบนี้เบกเลย นี่มีหลายด้านนะอันนี้มันก็ฟังมาดิ มิกซี่เลยมาแล้วโอ้โหโลก พี่ทิมบอกอยากเล่นไม่ใช่เหรอ ใช่แล้วมันเป็นโลกดึงดูดโลกอ่ะรู้จักไหม รู้ คืออันนี้มันไม่มีให้ปรับด้วย เพราะว่ามันมีอยู่แล้วไงมันมีเอฟเฟกต์ของมันอยู่แล้ว เฮ้ยเอาอย่างนี้ไหมหรือว่าอย่างนี้ดีอย่างนี้ดีกว่า เฮ้ยให้เรานั่งด้วยเหรอ ให้เรานั่งด้วย ให้เรานั่ง เอาแบบให้เรานั่งใช่ไหม เพราะเราจะได้อินไปด้วย ไปแล้ว เราจะนั่งข้างหน้าสุด โอ้ย ลูกอยู่ข้างล่างนะคะ ลูกทำไมมันเล็กจังวะ ลูกอยู่ข้างล่างนะ อ้าว ตก อ้าวเฮ้ยด่านนี้มันเป็นอะไรของมันวะ แต่ไม่ยากนะ กูไม่เอาด่านนี้อ่ะ อ้าวอัดอยู่ ขอโทษ ขออภัยที่พูดคำยาก ก็ลืมเดี๋ยวโดนพ่อพูดลืม
ด่านนี้เพราะด่านนี้มันดีสุดเข้าใจ อุ้ยมีดาวหางด้วยเฮ้ยไม่ใช่ดาวหางอุกกาบาตพอไปถึงมันต้องช้าๆแบบไปอีก ก็ต้องช้าๆไว้ก่อน ประมาณนี้แหละพุ่งอย่าพุ่งไปพุ่งประมาณนี้เดี๋ยวก่อน ตีลังกา ช้าไม่ช้า ต้องช้าปะ ไม่ต้องช้าอีกพอแค่นั้นแหละเบรกไปอีกนิดนึงชนะเลย นี่เดี๋ยวเราขอดูด่านต่อไป ไม่ต้องดูหรอก ขอให้พี่ทิมแล้วด่าอะไรเดี๋ยด่าน เหมือนไดโนเสาร์เลยอ่ะ ไหนอ่ะ เนี่ยเท้ามันเหมือนไดโนเสาร์เลยว่ะมันจะเป็นแบบให้ดูรอบโลกไดโนเสาร์ป่ะไดโนเสาร์แพนเน็ตมั้ง ไปอย่างนี้เดี๋ยวไปด้วยไกลมากเลยพี่ทิม ต้องช้าๆเลย เดี๋ยวข้อนี้ด้วยก้มเด็กๆอ้าว บอก เฮ้ยเมื่อกี้มันยังไอ้นั่นอยู่ กระโดดโป๊ะโป๊ะตะดุมตุ่มตุ่มตะดุมโป๊ะโป๊ะตะดุมตุ่มโป๊ะโป๊ะตะดุมตุ่มเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังมันจะว้าสักประมาณกี่นาทีดีเอากี่นาทีก็ได้แต่ขอให้มันเยอะมากเอาฝนโอเคเอาฝนอย่างเดียวเพราะอากาศแบบนี้ต้องมีฝนใช่ไหมยันฝนตกหมดแล้วตายแต่อุ้ยกระแทกเลยสำหรับวันนี้ยังไม่ลาค่ะยังไม่ลาต้องเล่นให้มันหมดหมดโจทย์เลยเดี๋ยวลาไปก่อนดีกว่าขอให้นานี้ให้เสร็จก่อนแหวกก็จะหมดแล้วเหรอปล่อยแม่งเลยดีไหมอุ้ยน้ำลายจี้ทางแรกไปเร็วได้แต่ทางที่สองทางโค้งที่สองทางแรกไปเร็วได้แต่ทางโค้งที่สองช้าๆหน่อยมันมีเวลาด้วยน้ำมันน้ำมันหรือเวลาเขาเรียกไปเถอะเดี๋ยวมันก็หมดเดี๋ยวมันก็ตายดูดีเร็วๆนะเร็วๆนะเนี่ยหมู่บ้านอันนี้มันป่านี่ว่ะเป็นป่าเร็วๆดิเวลาจะหมดแล้วเนี่ยเฉียดเวลาไปเลยอีทหน่ออ้อมหน่อมีทางโค้งครับเบรกมันไงตายเวลาถึงแดงๆแล้วก็เบรกเลยลาไปก่อนนะคะคราวนี้15 นาทีอีก2 นาทีอีก2 นาทีนะให้มันถึงแบบ15ไปเลยไปเลยครับเมื่อกี้กันจะต่างกับตี้ค่ะไม่ผ่านเลยนะด่านนี้ยากมากมีเวลาด้วยใช่ด่านต่อไปก็ต้องเป็นหนูใช่ไหมถ้าเป็นหนูก็ต้องเป็นหนูเดินเดินเนี่ยที่ถ้ากดออกมันจะกดออกเดี๋ยวก็ถ่ายตอนนี้ไปด้วยค่ะมันถ่ายไปแล้วลาก่อนสำหรับที่เขาตัวเล็กมาเจอกันสวัสดีครับ